Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. At a golf course, dialogue with pronunciation and tones. Making a golf reservation. Can I book a round for tomorrow? ขอจองออกรอบพรุ่งนี้ได้ไหมครับขอจองออกรอบพรุ่งนี้ได้ไหมครับ Can I book a round for tomorrow? ขอจองออกรอบพรุ่งนี้ได้ไหมครับ Yes. What time will you come? ได้ค่ะจะมากี่โมงคะได้ค่ะจะมากี่โมงคะ Yes. What time will you come? ได้ค่ะจะมากี่โมงคะ Around 8 a.m. ประมาณ8 โมงเช้าครับประมาณ8 โมงเช้าครับ Around 8 a.m. ประมาณ8 โมงเช้าครับ Caddie is included in the price. มีแคดดี้รวมในราคานะคะมีแคดดี้รวมในราคานะคะ Caddie is included in the price. มีแคดดี้รวมในราคานะคะ Arriving at the golf course and checking in. I already have a reservation. ผมจองไว้แล้วครับผมจองไว้แล้วครับ I already have a reservation. ผมจองไว้แล้วครับ I have a booking under the name Adam. ผมจองไว้ชื่ออดัมครับผมจองไว้ชื่ออดัมครับ I have a booking under the name Adam. ผมจองไว้ชื่ออดัมครับ Okay, I'll arrange a caddie for you. โอเคค่ะเดี๋ยวจัดแคดดี้ให้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจัดแคดดี้ให้นะคะ Okay, I'll arrange a caddie for you. โอเคค่ะเดี๋ยวจัดแคดดี้ให้นะคะ Can I have the same caddie again? ขอแคดดี้คนเดิมได้ไหมครับขอแคดดี้คนเดิมได้ไหมครับ Can I have the same caddie again? ขอแคดดี้คนเดิมได้ไหมครับ I'd like to rent a golf cart. ขอเช่ารถกอล์ฟด้วยครับขอเช่ารถกอล์ฟด้วยครับ I'd like to rent a golf cart. ขอเช่ารถกอล์ฟด้วยครับ 700 baht per cart. คันละ700 บาทค่ะคันละ700 บาทค่ะ 700 baht per cart. คันละ700 บาทค่ะ We'll start the round shortly. เดี๋ยวเริ่มออกรอบนะคะเดี๋ยวเริ่มออกรอบนะคะ We'll start the round shortly. เดี๋ยวเริ่มออกรอบนะคะ The course is a bit wet today. วันนี้สนามชื้นนิดหน่อยวันนี้สนามชื้นนิดหน่อย The course is a bit wet today. วันนี้สนามชื้นนิดหน่อย Okay, thank you. โอเคครับขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับ Okay, thank you. โอเคครับขอบคุณครับ Watch out for water over there. ระวังน้ำตรงนั้นนะคะระวังน้ำตรงนั้นนะคะ Watch out for water over there. ระวังน้ำตรงนั้นนะคะ Next hole. หลุมต่อไปค่ะหลุมต่อไปค่ะ Next hole. หลุมต่อไปค่ะ Can I hit now? ตีเลยได้ไหมครับตีเลยได้ไหมครับ Can I hit now? ตีเลยได้ไหมครับ Please wait a moment. รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ Please wait a moment. รอแป๊บหนึ่งนะคะ
The wind is a bit strong. ลมแรงนิดหน่อย ลมแรงนิดหน่อย The wind is a bit strong. ลมแรงนิดหน่อย How far is it? ระยะเท่าไหร่ครับ ระยะเท่าไหร่ครับ How far is it? ระยะเท่าไหร่ครับ The distance is about 57 yards. ระยะประมาณ57 หลา ระยะประมาณ57 หลา The distance is about 57 yards. ระยะประมาณ57 หลา Which club would you like to use? ใช้ไม้ไหนดีคะ ใช้ไม้ไหนดีคะ Which club would you like to use? ใช้ไม้ไหนดีคะ Very nice shot. สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ Very nice shot. สวยมากค่ะ I just missed it a little. เมื่อกี้พลาดไปนิดเดียว เมื่อกี้พลาดไปนิดเดียว I just missed it a little. เมื่อกี้พลาดไปนิดเดียว There's a bunker ahead. มีบังเกอร์ข้างหน้า มีบังเกอร์ข้างหน้า There's a bunker ahead. มีบังเกอร์ข้างหน้า You're on the green now. ขึ้นกรีนแล้วค่ะ ขึ้นกรีนแล้วค่ะ You're on the green now. ขึ้นกรีนแล้วค่ะ We're almost finished with the round. ใกล้หมดรอบแล้วค่ะ ใกล้หมดรอบแล้วค่ะ We're almost finished with the round. ใกล้หมดรอบแล้วค่ะ Did I hit the putt too hard? ผมพัดแรงไปใช่ไหมครับ ผมพัดแรงไปใช่ไหมครับ Did I hit the putt too hard? ผมพัดแรงไปใช่ไหมครับ Getting golf lessons. Swing correction. I'm not hitting very well. ผมตีไม่ค่อยดีครับ ผมตีไม่ค่อยดีครับ I'm not hitting very well. ผมตีไม่ค่อยดีครับ Is there a pro who can check my swing? มีโปรช่วยดูสวิงให้ไหมครับ มีโปรช่วยดูสวิงให้ไหมครับ Is there a pro who can check my swing? มีโปรช่วยดูสวิงให้ไหมครับ Sure. What do you want to work on? ได้ค่ะ อยากแก้เรื่องไหนเป็นพิเศษ ได้ค่ะ อยากแก้เรื่องไหนเป็นพิเศษ Sure. What do you want to work on? ได้ค่ะ อยากแก้เรื่องไหนเป็นพิเศษ My shots aren't very straight. ตีไม่ค่อยตรงครับ ตีไม่ค่อยตรงครับ My shots aren't very straight. ตีไม่ค่อยตรงครับ Let's adjust your stance and grip. ลองปรับท่ายืนกับการจับไม้ดูนะคะ ลองปรับท่ายืนกับการจับไม้ดูนะคะ Let's adjust your stance and grip. ลองปรับท่ายืนกับการจับไม้ดูนะคะ At a golf course, dialogue with pronunciation and tones.